ก็สวัสดีนาตกปลาทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้ก็จะมาตกปลาช่อนด้วยกบยางทรงไทยนะครับมีกระดิ่งด้วยนะครับติดตามชมได้เลยครับมีตัวตามอยู่นะครับเมื่อกี้มีตัวตามครับน่าจะเป็นตัวเล็กนะครับเมื่อกี้กัดแล้วกัดเมื่อกี้กัดครับไม่โดนนะครับกัดไม่โดนครับเมื่อกี้เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับโอ้โหกัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับมีตัวตามนะครับมีตัวตามครับแต่ไม่กัดนะครับเมื่อกี้
กันแล้วนะครับกันแล้วนะครับอยู่ครับโอ้ครับเต็มปากเต็มคำเลยนะครับได้สวยครับได้สวย